ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายน้ำมันเบรกรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ไล่อากาศด้วยตัวเองนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีสายยางนะครับพร้อมเจาะรูที่ฝาขวดร้อยสายยางเข้าไปข้างในเพื่อรองรับน้ำมันเบรกเก่านะครับซึ่งสายยางนะครับก็จะมีขนาดพอดีกับตัวถ่ายน้ำมันเบรกตัวไล่อากาศตรงนี้นะครับซึ่งเป็นน็อตเบอร์8นะครับแล้วก็จะมีจุกครับในส่วนของปั๊มเบรกนะครับก็จะมีประแจไขควงนะครับหัวแฉกนะครับเราก็เอากระดาษหรือผ้าซับเพื่อน้ำมันเบรกจะหกเลอะสีนะครับซึ่งจะกัดสีต้องระวังคนอื่นเราก็เปิดฝาเมื่อเปิดฝาแล้วนะครับเราก็เอาฝาเปิดออกเราจะมีแผ่นพลาสติกกับแผ่นยางรองอยู่ซึ่งระดับน้ำมันเบรกนะครับมันจะควรอยู่มันจะมีขีดไกด์ไลน์บอกนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะแห้งแล้วก็น้ำมันเบรกนี่เสื่อมสภาพนะครับสีมันเปลี่ยนไปนะครับระดับน้ำมันเนี่ยจะเห็นสังเกตว่าจะมีขีดนะครับมันควรจะไม่ต่ำกว่าขีดเอาสายยางสวมแล้วก็จะคลายน็อตเบอร์8พร้อมกับบีบปั๊มเบรกนะครับเพื่อไล่น้ำมันเบรกออกมาจะเห็นว่าน้ำมันเบรกมีสีดำมากระหว่างที่ได้น้ำมันเบรกนะครับเราก็อย่าให้น้ำมันเบรกในหม้อเติมน้ำมันเบรกในแห้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีฟองอากาศนะครับคลายน็อตนะครับแล้วก็บีบน้ำมันเบรกก็จะไหลออกแล้วขันน็อตเข้าล็อกไว้แล้วก็ปล่อยนะครับทำไปเรื่อยๆจนน้ำมันเบรกเก่าหมดนะครับหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปเราก็ไล่จนน้ำมันเบรกใหม่แทนที่ทำแบบนี้สลับกันไปเราก็เติมน้ำมันเบรกหาอะไรมาลองนิดนึงครับเดี๋ยวน้ำมันเบรกกกใส่จะมีขีดอยู่นะครับเติมไปประมาณขีดก่อนแล้วเราก็ไล่น้ำมันเบรกเก่าทิ้งไปเรื่อยหลังจากที่เราไล่น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็เติมเข้าไปใหม่ประมาณสัก2รอบนะครับเห็นว่าเริ่มใสแล้วนะครับครับน้ำมันเบรกที่ออกมาครับเริ่มเป็นสีใสนะครับผิดกับที่อยู่ในถ่ายมาตั้งแต่แรกนะครับดำมากนะครับซึ่งปกติรถจักรยานยนต์นะครับรถจ่ายตลาดก็จะไม่ค่อยได้ดูเรื่องน้ำมันเบรกไม่ควรมองข้ามนะครับผมก็จะทำสักอีก1รอบนะครับให้มันใสนะครับเราพยายามไล่ฟองอากาศให้หมดด้วยนะครับถ้าเกิดเราเผลอบีบปั๊มน้ำมันจนปั๊มแห้งนะครับแล้วเราไม่เติมไปเนี่ยจะมีฟองอากาศในระบบครับน้ำมันเบรกใสขึ้นมากเลยนะครับแสดงว่าน้ำมันเบรกเก่าในระบบเราหมดแล้วนะครับในระบบอากาศและน้ำมันครั้งสุดท้ายใช้ได้แล้วครับใสนะครับงานกระทันล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับครับจะเห็นว่าน้ำมันเบรกที่เราเติมไปใหม่จะมีสีใสนะครับแล้วเราก็เติมน้ำมันเบรกให้พอดีกับ
ขีดที่เขากำหนดไว้นะครับไม่ให้เกินนะครับก็ปิดฝาก็เป็นอันเสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาน้ำนะครับลดทำความสะอาดปิดฝาเป็นอันเสร็จจะเห็นว่าน้ำมันเบรกเก่านะครับสีดำมากอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทำเองได้ง่ายๆนะครับไม่ยากอันนี้ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ